ฝั่งนี้ผมไม่รู้ทำไมผมถึงยอมทำ challenge นี้นะครับตอนที่เรารีวิวบ้านหมาใหม่มีคอมเมนต์เยอะมากที่บอกว่าอยู่ในบ้านหมา24 ชั่วโมงซึ่งมันเป็น challenge ที่ไร้สาระแต่ก็เรายอมรับคำท้าของแฟนคลับนะครับก่อนเราเริ่มผมก็ทำตามคำท้าของแฟนคลับก็พวกคุณต้องทำตามคำท้าของผมด้วยผมท้าคนที่จะกดไลค์และกดติดตามช่อง My Minute โอเคมาดูนี้